สวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับผมก็คลิปนี้นะครับอยู่ผมพี่จ๋าเช่นเคยนะครับผมก็สำหรับวันนี้นะครับผมก็พี่จ๋าลงพื้นที่นะครับไปช่วยเหลือพี่น้องที่ประสบภัยน้ำท่วมในพื้นที่เขตรับผิดชอบในเขตของอำเภอลือสอนะครับผมทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับผมเราก็มากันนะครับมากันหลายคนนะครับเพื่อที่จะไปช่วยเหลือชาวบ้านนะครับผมก็ตอนที่ว่ายามวิกฤตแบบนี้นะครับเราก็ต้องเข้าช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่อยู่ในพื้นที่นะครับที่ยังรอความช่วยเหลืออยู่นะครับผมซึ่งในพื้นที่นี่ก็จมไปหลายพื้นที่นะครับผมเราก็จะยืนเคียงข้างพี่น้องประชาชนนะครับผมก็ในระหว่างทางนะครับที่ผ่านมานะครับผมก็น้ำก็จมไปหลายพื้นที่นะครับข้างทางนะครับผมซึ่งเป้าหมายนะครับที่เราจะเข้าไปในพื้นที่นะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูพร้อมๆกันนะครับผมตอนนี้ก็เตรียมพร้อมแล้วนะครับผมก็ที่เรามากันนะครับผมก็มีผู้กำกับหน่วยเฉพาะกิจลมสันพลันที่46นะครับผมก็ลงพื้นที่เองนะครับผมนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับผมก็พี่จ๋าก็เข้ามาร่วมด้วยนะครับกับผบ.กรมและก็รองผู้กำกับหน่วยเฉพาะกิจลมสันพลันที่46ด้วยนะครับและก็คณะนะครับบวกกับกองร้อยฐานพลันที่4614นะครับที่อยู่ในพื้นที่นะครับเป็นเจ้าของพื้นที่เองนะครับผมซึ่งพี่จ๋าก็เคยบอกกับทุกคนแล้วนะครับผมว่าในพื้นที่อำเภอลือสอนะครับเป็นเขตรับผิดชอบของพี่จ๋านะครับผมซึ่งพี่จ๋ามาอยู่เป็นหน่วยแม่นะครับผมกองร้อยนะครับหน่วยกองร้อยต้องการขอความช่วยเหลืออะไรต่างๆนะครับก็ต้องไปทุกพื้นที่นะครับผมรวมไปถึงพื้นที่ตำบลลาโลด้วยนะครับซึ่งเป็น106เป็นกองร้อยที่พี่จ๋าเคยอยู่เก่านะครับผมก็เห็นก็ส่งรายงานมาเมื่อตอนเช้านะครับผมน้ำก็ล้นตลิ่งล้นคลองแล้วนะครับข้ามถนนแล้วนะครับผมทั้งนี้ทั้งนั้นพวกเราก็ต้องเข้าไปช่วยด้วยนะครับผมก็ไปกันตามลำดับนะครับตามเอาง่ายๆว่าตามลำดับความเร่งด่วนนะครับตามลำดับความเร่งด่วนนะครับผมก็เดี๋ยวเราเข้าไปดูนะครับว่าเราช่วยเหลืออะไรได้บ้างนะครับผมแล้วก็มีถุงยางชีพนะครับที่ว่าเอามาให้พี่น้องประชาชนด้วยนะครับผมเพื่อประทังชีวิตไปก่อนในห่วงนี้นะครับผมก็ขอเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องประชาชนทุกพื้นที่เลยนะครับผมที่ประสบไปน้ำท่วมนะครับไม่ใช่เฉพาะเท่าแต่ในพื้นที่จังหวัดนราธิวาสนะครับซึ่งเขตภาคใต้นี้นะครับผมเอาง่ายๆภาคใต้นี้จมหมดเลยนะครับผมรวมไปถึงหาดใหญ่นครรวมไปถึงบ้านพี่จ๋าด้วยนะครับผมก็น้ำท่วมจมหมดแล้วนะครับตอนนี้นะครับผมก็หวังว่าฝั่งด้านบนนู้นนะครับฝั่งครอบครัวพี่จ๋าก็หวังว่าอาจจะมีเจ้าหน้าที่นะครับผมเข้าไปให้การช่วยเหลือนะครับเหมือนกับที่เราเข้ามาช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ตรงนี้นะครับผมเห็นพัญญาถ่ายรูปมาให้ดูนะครับมีข้าวกล่องนะครับทางอบต.หรือว่าทางผู้นำหมู่บ้านหรือทางหน่วยงานไหนไม่แน่ใจนะครับที่เขาเข้าไปช่วยเหลือนะครับก็เอาเข้ากล่องไปให้นะครับเพื่อประทังชีวิตก่อนนะครับสำหรับผู้ที่ประสบภัยนะครับเพราะว่าคือการที่ออกมาจับจ่ายใช้สอยซื้อกับข้าวหรือซื้ออาหารการกินนะครับมันออกมาไม่ได้นะครับเพราะว่าบางพื้นที่มีถนนตัดขาดนะครับน้ำข้ามถนนนะครับแล้วก็ไอปริมาณน้ำเยอะนะครับแล้วก็น้ำเชี่ยวแรงนะครับก็ไม่สมควรที่จะออกมาเป็นผ่านนะครับผมก็ฝากทุกท่านนะครับดูแลตัวเองกันด้วยนะครับผมในห่วงนี้นะครับผมที่ตั้งแต่เกิดวิกฤตน้ำท่วมขึ้นมานะครับก็มีผู้เสียชีวิตไปก็หลายคนอยู่นะครับหลายพื้นที่นะครับผมก็โอเคนะครับผมก็สำหรับพื้นที่นี้นะครับเดี๋ยวเราไปชมการปฏิบัติกันนะครับผมว่าพวกเราไปช่วยเหลือและก็ให้กำลังใจพี่น้องประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ยังไงบ้างนะครับผมก็โอเคนะครับเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยนะครับผม